สฟิงค์และพีระมิดในกิซาเป็นโบราณสถานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกและถือเป็นมรดกที่สำคัญที่สุดของอียิปต์โบราณนักวิชาการและนักอียิปต์วิทยาบางส่วนได้ชี้ให้เห็นว่าสฟิงค์และพีระมิดไม่ได้เป็นเพียงสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นเพื่อประโยชน์ในเชิงพิธีกรรมหรือการฝังศพของฟาโรห์เท่านั้นแต่ยังสะท้อนความรู้ทางดาราศาสตร์และคณิตศาสตร์ที่ล้ำยุคตลอดจนการเชื่อมโยงกับตำนานเกี่ยวกับเทพเจ้าและอารยธรรมในยุคก่อนประวัติศาสตร์หากอ้างอิงตามบันทึกโบราณอย่างเช่นพีระมิดเทคหรือคัมภีร์พีระมิดที่ถูกค้นพบในพีระมิดของฟาโรห์และราชินีแห่งราชวงศ์ที่ 5 และ 6 ของยุคราชอาณาจักรเก่าของอียิปต์โบราณซึ่งตั้งอยู่ที่ซักคาราเป็นสุสานหลวงโบราณใกล้กับเมืองเมมฟิสเมืองหลวงของอียิปต์ในสมัยนั้นค้นพบโดยนักอียิปต์วิทยาชาวฝรั่งเศสกัสตงมัสเปโรราวปี 1846 ถึง 1916 ซึ่งภายในคัมภีร์พีระมิดได้กล่าวถึงเซปเทพีหรือยุคแรกแห่งการเริ่มต้นแห่งอารยธรรมอียิปต์โบราณซึ่งเป็นยุคที่ชาวอียิปต์เชื่อว่าแผ่นดินอียิปต์ขณะนั้นที่ถอยหลังออกไปจาก 3,000 ปีก่อนคริสตกาลอีกมากกว่า 5,000 ปีนั่นหมายถึงเกือบ 10,000 ปีก่อนที่จะเข้าสู่ยุคการปกครองอียิปต์โบราณยุคอาณาจักรเก่าอย่างเป็นทางการมีเทพเจ้าโบราณของอียิปต์เป็นผู้ก่อตั้งและได้นำความเจริญพร้อมอารยธรรมชั้นสูงมายังแผ่นดินอียิปต์บรรดาเทพเจ้าโบราณของอียิปต์เป็นผู้ปกครองแผ่นดินโดยตรงปกครองภายใต้กฎแห่งเทพีมาอัดหากนับช่วงเวลาแห่งเซปเทพีดังกล่าวก็สามารถอนุมานได้ทันทีเช่นกันว่ามหาสฟิงค์และมหาพีระมิดควรสร้างขึ้นจริงๆเมื่อใดในพีระมิดเทคมีการกล่าวถึงพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับชีวิตหลังความตายซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อการเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณของฟาโรห์ผู้ล่วงลับให้เป็นหนึ่งเดียวกันกับเทพเจ้าโอซิริสข้อความเหล่านี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงระบบความเชื่อที่ซับซ้อนแต่ยังสะท้อนถึงความเข้าใจในหลักดาราศาสตร์ที่ลึกซึ้งเช่นการเคลื่อนที่ของดาวโอไรออนซึ่งเกี่ยวข้องกับการเดินทางของวิญญาณชาบากาสโตนเอกสารที่ถูกจารึกบนหินบาซอลต์เป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่มีความสำคัญมันได้บันทึกเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการสร้างโลกและต้นกำเนิดของเทพเจ้าโดยระบุว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากคำพูดและความตั้งใจของเทพเจ้าปรัชญานี้สะท้อนถึงความเข้าใจของชาวอียิปต์ในเชิงจิตวิญญาณและความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับจักรวาลการตีความในตำนานเกี่ยวกับเทพเจ้าโอซิริสเทพฮอรัสและเทพีไอซิสเป็นหัวใจสำคัญในวัฒนธรรมอียิปต์โบราณโดยตำนานเหล่านี้ถูกนำมาเชื่อมโยงกับโครงสร้างมหาพีระมิดและมหาสฟิงค์นักวิจัยเชื่อว่าการจัดเรียงของพีระมิดกิซาสะท้อนถึงตำแหน่งของกลุ่มดาวโอไรออนในท้องฟ้าซึ่งแสดงถึงเทพโอซิริสในฐานะเทพแห่งชีวิตหลังความตายและการเกิดใหม่ซึ่งเราจะพูดถึงประเด็นนี้ต่อไปค่ะความเชื่อในเซปเทพีหรือยุคแห่งการเริ่มต้นยังอธิบายถึงความเป็นไปได้ที่อารยธรรมมนุษย์ในยุคโบราณได้รับความรู้และคำแนะนำจากแหล่งที่มาจากนอกโลกหรืออารยธรรมที่ล่มสลายก่อนหน้าซึ่งเป็นผู้สร้างสิ่งก่อสร้างสำคัญในกิซาความสอดคล้องระหว่างตำนานและหลักฐานทางโบราณคดีชี้ให้เห็นว่าชาวอียิปต์ไม่ได้สร้างทุกสิ่งเพียงลำพังแต่ได้รับอิทธิพลหรือแรงบันดาลใจจากความรู้ที่สูญหายไปในประวัติศาสตร์แนวคิดเกี่ยวกับเซปเทพียุคทองยุคแรกแห่งอารยธรรมที่สูญหายนักวิจัยบางคนเสนอว่าแนวคิดเรื่องเซปเทพีอาจไม่ได้เป็นเพียงตำนานแต่สะท้อนถึงอารยธรรมจริงที่เคยมีอยู่ซึ่งอาจมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์มากกว่าที่เราเข้าใจหลักฐานทางโบราณคดีบางอย่างเช่นการตัดหินขนาดใหญ่ที่เรียบคมมุมตัดได้ฉากเรียบอย่างไม่น่าเชื่อและการวางตำแหน่งเชิงดาราศาสตร์ของพีระมิดแสดงถึงความรู้ที่ล้ำสมัยซึ่งไม่สอดคล้องกับความเข้าใจในเทคโนโลยียุคโบราณการศึกษาสภาพภูมิอากาศในยุคโบราณยังชี้ให้เห็นว่าอารยธรรมเหล่านี้อาจได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติเช่นน้ำท่วมครั้งใหญ่หรือการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศในยุคน้ำแข็งซึ่งอาจทำให้อารยธรรมเหล่านั้นล่มสลายไปความสอดคล้องของหลักฐานทางดาราศาสตร์ธรณีวิทยาและโบราณคดีสนับสนุนแนวคิดว่าอารยธรรมโบราณที่สร้างสิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้อาจมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมยุคหลังอย่างปฏิเสธไม่ได้แนวคิดการเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมอื่นไม่เพียงแต่ในอียิปต์เท่านั้นตำนานและความเชื่อในเซปเทพียังปรากฏในวัฒนธรรมอื่นๆทั่วโลกเช่นตำนานแอตแลนติสในกรีกโบราณและตำนานซูเมเรียนที่ได้กล่าวถึงการสร้างโลกหลักฐานที่ค้นพบในเมโสโปเตเมียและอเมริกาใต้ชี้ให้เห็นว่าอาจมีความเชื่อมโยงกันระหว่างอารยธรรมเหล่านี้กับอารยธรรมโบราณในอียิปต์ข้อความในเอกสารโบราณและตำนานที่หลงเหลืออยู่อาจถือเป็นร่องรอยของความรู้และภูมิปัญญาที่ถูกส่งต่อมาให้เราค
ความเข้าใจและการศึกษาข้อมูลเหล่านี้อาจนำไปสู่การเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ของอารยธรรมมนุษย์ในยุคแรกเริ่มและช่วยสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับต้นกำเนิดและอนาคตของมนุษยชาติปริศนาแห่งมหาสฟิงค์มหาสฟิงค์แห่งกิซาตั้งอยู่บริเวณที่ราบสูงกิซาประเทศอียิปต์เป็นรูปปั้นหินขนาดมหึมาที่สร้างความสงสัยและน่าประทับใจมาตั้งแต่ยุคโบราณมหาสฟิงค์มีลำตัวเป็นสิงโตและศีรษะเป็นมนุษย์มีความยาวประมาณ73เมตรสูง20เมตรสัญลักษณ์นี้ถือเป็นตัวแทนของพลังการปกป้องและปัญญาในวัฒนธรรมอียิปต์โบราณแต่ปริศนาที่แท้จริงเกี่ยวกับมหาสฟิงค์ไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ของมันเท่านั้นแต่อยู่ที่ต้นกำเนิดและวัตถุประสงค์ในการสร้างหลักฐานทางธรณีวิทยาในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมานักวิจัยอย่างโรเบิร์ต สกอตช์นักธรณีวิทยาชื่อดังได้เสนอว่าลักษณะการสึกกร่อนของมหาสฟิงค์บ่งชี้ถึงการถูกกัดเซาะโดยน้ำฝนแทนที่จะเป็นเพียงลมและทรายเท่านั้นหลักฐานนี้ชี้ให้เห็นว่ามหาสฟิงค์อาจถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาที่ภูมิอากาศของอียิปต์ยังมีฝนตกชุกซึ่งอาจย้อนหลังไปถึง 10,000 ปีก่อนคริสต์ศักราชความคิดเห็นนี้ท้าทายความเชื่อดั้งเดิมที่ว่ามหาสฟิงค์ถูกสร้างขึ้นในยุคราชวงศ์ที่ 4 โดยฟาโรห์คาเฟรโรเบิร์ต สกอตช์เป็นนักธรณีวิทยาชาวอเมริกันและรองศาสตราจารย์สาขาวิทยาศาสตร์ธรรมชาติที่มหาวิทยาลัยบอสตันเขาเป็นที่รู้จักอย่างมากจากงานวิจัยที่ท้าทายความเชื่อเดิมๆเกี่ยวกับอายุของมหาสฟิงค์แห่งกิซาในช่วงต้นทศวรรษ 1990 เขาเริ่มทำการวิจัยเกี่ยวกับมหาสฟิงค์ร่วมกับจอห์น แอนโทนีเวสต์นักเขียนและนักไอคุวิทยาเขาสังเกตเห็นว่ารูปแบบการกัดกร่อนบนตัวมหาสฟิงค์และกำแพงล้อมรอบนั้นไม่สอดคล้องกับการกัดกร่อนจากลมและทรายซึ่งเป็นคำอธิบายที่นักอียิปต์วิทยาเกือบทั้งหมดใช้กันโดยทั่วไปการกัดกร่อนนั้นลึกและเป็นแนวดิ่งบ่งชี้ว่าเกิดจากน้ำปริมาณมากไหลผ่านเป็นระยะเวลานานจากหลักฐานทางธรณีวิทยาเขาสรุปว่ามหาสฟิงค์ต้องมีอายุเก่าแก่กว่าที่นักอียิปต์วิทยาส่วนใหญ่เชื่อถือกันมาอย่างยาวนานคือประมาณ 2,500 ปีก่อนคริสตกาลเขาได้เสนอว่ามหาสฟิงค์อาจสร้างขึ้นในช่วง 7,500 ถึง 5,000 ปีก่อนคริสตกาลหรืออาจจะเก่าแก่กว่านั้นคือ 9,000 ถึง 10,000 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งเป็นช่วงที่พื้นที่บริเวณนั้นมีฝนตกชุกข้อสรุปของโรเบิร์ต สกอตช์ถูกต่อต้านอย่างรุนแรงจากนักอียิปต์วิทยากระแสหลักแต่ก็ได้รับการสนับสนุนจากนักธรณีวิทยาคนอื่นๆทั่วโลกมากมายโรเบิร์ต สกอตช์เป็นผู้เสนอทฤษฎี Solar Induced Dark Ages or SIDA ซึ่งอธิบายถึงการล่มสลายของอารยธรรมยุคแรกๆที่เกิดขึ้นซ้ำๆตลอดในช่วงประวัติศาสตร์ซึ่งเชื่อว่าอารยธรรมโบราณหลายแห่งรวมถึงอารยธรรมที่สร้างมหาสฟิงค์อาจล่มสลายลงเนื่องจากเหตุการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติขนาดใหญ่เขาเสนอว่าเหตุการณ์พุ่งชนของดาวหางหรือดาวเคราะห์น้อยและการปะทุของดวงอาทิตย์เป็นสาเหตุหลักของภัยพิบัติเหล่านี้เหตุการณ์พุ่งชนจะก่อให้เกิดสึนามิแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างฉับพลันการปะทุของดวงอาทิตย์จะส่งรังสีและอนุภาคพลังงานสูงมายังโลกก่อให้เกิดไฟป่าแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศภัยพิบัติเหล่านี้จะทำลายโครงสร้างพื้นฐานสังหารผู้คนจำนวนมากและทำให้เกิดความวุ่นวายทางสังคมอย่างไม่อาจจินตนาการได้เขาเชื่อว่าเหตุการณ์เหล่านี้ส่งผลให้เกิดยุคมืดที่ความรู้และเทคโนโลยีสูญหายและอารยธรรมถดถอยเขาอ้างถึงหลักฐานทางธรณีวิทยาโบราณคดีและตำนานโบราณเพื่อสนับสนุนทฤษฎีของเขาตัวอย่างเหตุการณ์ที่เขาเชื่อว่าอาจเป็นสาเหตุของยุคมืดได้แก่เหตุการณ์อย่างไดรยัสประมาณ 12,900 ถึง 11,700 ปีก่อนซึ่งเป็นช่วงเวลาที่อากาศหนาวเย็นอย่างฉับพลันการสิ้นสุดของยุคน้ำแข็งสุดท้ายประมาณ 11,700 ปีก่อนซึ่งนำไปสู่การเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลอย่างรวดเร็วเขาเชื่อว่าการทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Solar Induced Dark Ages or SIDA เป็นสิ่งสำคัญยิ่งเพราะมันอาจเกิดขึ้นอีกในอนาคตและเราควรเตรียมพร้อมรับมือตำนานและความเชื่อในยุคโบราณมหาสฟิงค์ไม่ได้เป็นเพียงประติมากรรมขนาดใหญ่แต่ยังมีบทบาทสำคัญในวัฒนธรรมและความเชื่อของอียิปต์โบราณในตำนานเทพเจ้ามหาสฟิงค์ถูกเชื่อมโยงกับเทพเจ้าฮอรัสและเทพเจ้าโอซิริสในฐานะผู้พิทักษ์และสัญลักษณ์ของพลังแห่งการฟื้นคืนชีวิตนอกจากนี้มหาสฟิงค์ยังมีชื่อเรียกในภาษาอียิปต์โบราณว่าฮอรัสบนขอบฟ้าหรือฮอเอมอาเคตซึ่งสะท้อนถึงการเชื่อมโยงกับดวงอาทิตย์และขอบฟ้า
การก่อสร้างพีระมิดกิซ่านั้น โดยเฉพาะพีระมิดองค์ใหญ่ของฟาโรห์คูฟูเป็นตัวอย่างของสิ่งก่อสร้างที่ท้าทายความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมในยุคโบราณหินปูนและหินแกรนิตน้ำหนักหลายสิบตันถูกขนย้ายจากเหมืองหินที่อยู่ห่างไกลและถูกประกอบอย่างแม่นยำในตำแหน่งที่กำหนดไว้กระบวนการเหล่านี้สร้างความสงสัยว่าสังคมในยุคนั้นใช้เทคนิคและเครื่องมือใดในการดำเนินการหนึ่งในข้อเสนอเกี่ยวกับการก่อสร้างพีระมิดคือการใช้รางเลื่อนและไม้หมอนเพื่อเคลื่อนย้ายหินแต่หลักฐานบางอย่างชี้ให้เห็นถึงการใช้เทคนิคที่ซับซ้อนมากกว่านั้นเช่นการสร้างทางลาดขนาดใหญ่ที่อาจโอบล้อมพีระมิดเพื่อช่วยเคลื่อนย้ายหินไปยังตำแหน่งที่สูงขึ้นอย่างไรก็ตามแนวคิดนี้ถูกวิจารณ์ว่าน่าจะต้องใช้ทรัพยากรและแรงงานจำนวนมหาศาลอีกหนึ่งข้อสันนิษฐานคือการใช้ระบบถ่วงน้ำหนักร่วมกับเครนไม้แม้ว่าจะยังไม่มีหลักฐานชัดเจนแต่ความเป็นไปได้นี้สะท้อนถึงความคิดสร้างสรรค์และความสามารถทางวิศวกรรมของชาวอียิปต์โบราณการขนย้ายหินขนาดใหญ่เหล่านี้ยังต้องอาศัยความร่วมมือของแรงงานจำนวนมากซึ่งบางข้อสันนิษฐานระบุว่าพวกเขาอาจเป็นแรงงานอิสระมากกว่าทาสทฤษฎีความสัมพันธ์ของกลุ่มดาวนายพรานกับพีระมิดอียิปต์โบราณเมื่อมองจากมุมมองของนักบินอวกาศท้องฟ้าคือพื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาลที่เต็มไปด้วยดวงดาวมากมายดาวฤกษ์เหล่านี้ดูเหมือนจะเคลื่อนที่อย่างช้าๆไปตามการเวลาอันเนื่องมาจากปรากฏการณ์พรีเซสชันซึ่งเป็นการสายของแกนหมุนของโลกที่เกิดขึ้นในลักษณะเดียวกับการหมุนของลูกข่างพรีเซสชันทำให้ตำแหน่งของดวงดาวเปลี่ยนไปเมื่อเวลาผ่านไปโดยกลุ่มดาวนายพรานจะมีการเปลี่ยนแปลงมุมเงยประมาณครึ่งองศาต่อ1ศตวรรษหากเราสังเกตการอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา1หรือ2ศตวรรษเราก็จะสามารถสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ได้เมื่อประมาณ 2,450 ปีก่อนคริสตกาลช่วงเวลาที่พีระมิดแห่งกิซ่าถูกสร้างขึ้นมุมเงยของกลุ่มดาวนายพรานเมื่อเทียบกับขอบฟ้าจากเมืองเฮลิโอโปลิสอยู่ที่ประมาณ45องศาแต่หากเราย้อนเวลากลับไปในอดีตณจุดเริ่มต้นของวัฏจักรพรีเซสชันเมื่อ 1450 ปีก่อนคริสตกาลมุมเงยของกลุ่มดาวนายพรานจะลดลงเหลือเพียง11องศาจากขอบฟ้าสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจที่สุดคือหากเราสังเกตการจัดเรียงตัวของดาว3ดวงในเข็มขัดของกลุ่มดาวนายพรานณจุดเริ่มต้นของวัฏจักรพรีเซสชันเมื่อ 1450 ปีก่อนคริสตกาลเราจะพบว่ารูปแบบการเรียงตัวของดวงดาวนี้สอดคล้องกับตำแหน่งการจัดวางของพีระมิดทั้ง3แห่งในกิซ่าอย่างน่าเหลือเชื่อยิ่งไปกว่านั้นหากเราย้อนกลับไปดูบันทึกของเพลโตเราจะพบว่ามีการกล่าวถึงอารยธรรมแอตแลนติสที่สาบสูญโดยบันทึกนี้ระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอียิปต์นั้นน่าจะเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 1400 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งสอดคล้องกับช่วงเวลาที่กลุ่มดาวนายพรานเริ่มต้นวัฏจักรพรีเซสชันและรูปแบบการเรียงตัวของดาว3ดวงในเข็มขัดของกลุ่มดาวนายพรานตรงกับตำแหน่งการจัดวางของพีระมิดทั้ง3แห่งในกิซ่านี่คือความลึกลับที่น่าพิศวงที่เชื่อมโยงตำแหน่งของดวงดาวเข้ากับสถาปัตยกรรมโบราณโดยเฉพาะอย่างยิ่งพีระมิดแห่งกิซ่าซึ่งอาจเป็นเครื่องยืนยันถึงความรู้ทางดาราศาสตร์ขั้นสูงของชาวอียิปต์โบราณที่สามารถคำนวณและบันทึกช่วงเวลาดังกล่าวรวมถึงสร้างอนุสาวรีย์ที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของจักรวาลได้อย่างน่าทึ่งนักอียิปต์วิทยานอกกระแสหลักได้เสนอแนวคิดว่าการจัดเรียงของพีระมิดทั้ง3ในกิซ่าสอดคล้องกับตำแหน่งของกลุ่มดาวโอไรออนซึ่งในตำนานอียิปต์เชื่อมโยงกับเทพโอซิริสการวางตำแหน่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงความบังเอิญแต่แสดงถึงความเข้าใจลึกซึ้งของชาวอียิปต์เกี่ยวกับดาราศาสตร์และความสำคัญของดวงดาวต่อระบบความเชื่อของพวกเขาการสำรวจเพิ่มเติมชี้ให้เห็นว่าพีระมิดองค์ใหญ่มีการออกแบบที่สอดคล้องกับการขึ้นและตกของดวงดาวในช่วงเวลาที่เฉพาะเจาะจงเช่นการขึ้นของดาวซีริอุสซึ่งมีบทบาทสำคัญในปฏิทินและพิธีกรรมของอียิปต์โบราณเป็นอย่างยิ่งนอกจากนี้ทิศทางของทางเดินและช่องในพีระมิดยังชี้ไปยังดวงดาวที่สำคัญในท้องฟ้าซึ่งอาจใช้เพื่อกำหนดช่วงเวลาของพิธีกรรมทางศาสนาโครงสร้างภายในและความแม่นยำทางวิศวกรรมภายในพีระมิดองค์ใหญ่ประกอบด้วยห้องและทางเดินที่มีการวางแผนอย่างซับซ้อนเช่นห้องของฟาโรห์และห้องพระราชินีรวมถึงช่องทางเดินที่นำไปสู่ภายนอกโครงสร้างเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นด้วยความแม่นยำสูงโดยเฉพาะการจัดเรียงของหินแกรนิตขนาดใหญ่ที่ใช้ในห้องของฟาโรห์ซึ่งต้องอาศัยการตัดและขัดหินด้วยความละเอียดการศึกษายังพบว่าพีระมิดมีการจัดวางอย่างสมมาตรและสอดคล้องกับหลักการทางคณิตศาสตร์เช่นอัตราส่วนของฐานต่อความสูงซึ่งใกล้เคียงกับค่าพายความแม่นยำนี้ไม่เพียงสะท้อนถึงความสามารถทางวิศวกรรม
แต่ยังชี้ให้เห็นถึงความรู้ทางคณิตศาสตร์ที่ล้ำยุคอีกด้วย วัตถุประสงค์ในการสร้างที่ยังคงเป็นปริศนามาอย่างยาวนานถึงแม้ว่าพีระมิดจะถูกมองว่าเป็นสุสานของฟาโรห์แต่ก็ยังมีข้อถกเถียงเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ที่แท้จริงนักวิจัยบางคนเสนอว่าพีระมิดอาจเป็นมากกว่าสุสานอาจเป็นศูนย์กลางทางพิธีกรรมหรือเครื่องมือทางพลังงานที่เชื่อมโยงกับดวงดาวและพลังงานของโลกทฤษฎีที่น่าสนใจระบุว่าพีระมิดอาจเป็นเครื่องจักรที่ใช้ในการสะสมควบคุมและส่งผ่านพลังงานเช่นพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าพลังงานสนามแม่เหล็กโลกหรือพลังงานจากโลกทฤษฎีนี้ได้รับการสนับสนุนจากการวิเคราะห์โครงสร้างภายในที่ดูเหมือนจะออกแบบมาเพื่อส่งเสริมการไหลเวียนของพลังงานการก่อสร้างพีระมิดในกิซ่าแสดงถึงความเชื่อมโยงระหว่างศาสนาดาราศาสตร์และวิศวกรรมความสามารถของชาวอียิปต์โบราณในการสร้างสิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้ยังคงเป็นปริศนาแต่หลักฐานที่มีอยู่ชี้ให้เห็นว่าพวกเขามีความรู้ที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับโลกและจักรวาลซึ่งอาจได้รับการถ่ายทอดจากอารยธรรมที่ล่วงลับไปก่อนหน้านี้โปรดติดตามตอนต่อไปของซีรีส์ความจริงเบื้องหลังมหาพีระมิดกิซ่าและมหาสฟิงค์อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจและอัปเดตวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Histozone ค่ะ